สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel นายไรเดอร์ไปทุกที่ที่มีทางครับและใน EP นี้นะครับเราก็ยังอยู่กันที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะครับเช้าวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนเดินทางมุ่งหน้าสู่ทุ่งสังหารเจียงเอกนะครับซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่เราพักประมาณ15กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับบรรยากาศเช้านี้ก็วุ่นวายนิดนึงนะครับเพราะว่าคนที่นี่ก็ออกไปทำงานกันแต่เช้าเลยนะครับพอเข้ามาในเมืองช่วงนี้ก็โอ้โหค่อนข้างที่จะเจริญครับเริ่มที่จะเห็นตึกรามบ้านช่องที่ใหญ่โตมโหฬารนะที่พนมเปญครับดูรถ3ล้อเลยโอ้ใช้รถคุ้มมากเลยนะพี่ก้อยเนาะคือแบบว่ายังเทิร์นแบบที่นอนได้บนหลังคาโอ้ยดูตึกดินี่ต้องเป็นโรงแรมแน่เลยไม่งั้นก็เป็นบ้านที่พักเข้ามาในเมืองนะครับก็ต้องบอกว่าแปลกหูแปลกตามากๆนะครับเราจะเห็นตึกรามบ้านช่องใหญ่ๆเยอะมากๆครับตรงนี้น่าจะเป็นเมนหลักแล้วเป็นเส้นวิ่งเข้าไปในเมืองโอ้ลมแรงครับวันนี้ขี่รถกันไหวหรือเปล่าเนาะเนี่ยไม่ใช่แล้วมันหนาวขนาดใส่เสื้อกันลมมาครับลมยังแบบทะลุเสื้อเข้ามาเลยเนี่ยตายแล้วเย็นครับก็ถือว่าดีนะอากาศแบบนี้ขับรถก็เพลินๆดีครับไม่ร้อนมากต้องบอกว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในกรุงพนมเปญนะครับมีฝนนิดหน่อยนะครับแต่การเดินทางเราก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปนะครับกับการเดินทางไปที่เจียงเอกนะครับทุ่งสังหารของเขมรแดงครับที่พนมเปญนี่ก็มีถนนรัสเซียได้หรอ เป็นถนนคนเดินหรอโอ้โหนี่มันยาวจริงอ่ะดูข้างหน้าดิก้อยนู่นอ่ะมีสองไฟแดงครับโอ้ขนาดวันนี้เป็นวันเสาร์เนี่ยคนยังเยอะขนาดนี้เลยตรงนี้ต้องเป็นเขาเรียกว่าสถานที่ราชการอะไรสักอย่างหนึ่งโอ้ดูยิ่งใหญ่มากเลยนะแต่ว่ามันโล่งสะอาดดีเหมือนกันเนาะในเมืองเขานี่ก็ร่มรื่นครับในเมืองแบบนี้ขยะก็แทบที่จะไม่ค่อยเจอนะน่าจะมีคนแบบมีเทศบาลไว้คอยกำจัดขยะครับเก็บขยะดูเกาะกลางถนนใหญ่มากๆต้องบอกว่าในกรุงพนมเปญนะครับขยะน้อยมากๆนะครับเมื่อเทียบกับเส้นทางที่เราผ่านมานะครับสิ่งแรกที่ผมไม่เห็นเลยที่พนมเปญก็คือพวกร้านอาหารร้านรถเล่หาบเล่แผงรอยนะครับบนข้างถนนบนฟุตบาทแบบนี้ไม่เห็นแม่ค้าเลยนะครับไม่เห็นเขามาขายของเลยนะที่แบบว่าขายของอยู่ข้างฟุตบาทข้างทางอะไรเงี้ยแต่ที่นี่ไม่มีเลยครับข้างหน้าน่าจะเป็นอนุสาวรีย์อิสรภาพแน่เลยใช่ไหมพี่ก้อยน่าใช่นะนู่นนะนี่ครับอนุสาวรีย์อิสรภาพนะครับซึ่งตั้งอยู่ใจกลางวงเวียนนะครับโอ้ใหญ่เหมือนกันนะอย่ามัวแต่ดูวงเวียนนะครับ ดูรถด้วยนะขับรถในกัมพูชายังไงให้เหมือนขับรถในเวียดนามนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ก็ต้องมาขับด้วยตนเองนะครับจะได้รู้ว่าขับในกัมพูชายังไงให้เหมือนขับในเวียดนามเพราะว่าการจราจรที่นี่ค่อนข้างที่จะวุ่นวายพอๆกับเวียดนามเลยครับตอนนี้เราก็มาถึงพิพิธภัณฑ์เจิงเอกแล้วนะครับไปซื้อตั๋วตรงนี้ตอนนี้เขาเปิดแล้วมั้งนี่8 โมงแล้วมาซื้อตั๋วคนละ6 เหรียญนี่ก็คนละ200นิดๆเนาะประมาณนั้นแหละเดี๋ยวเขาก็จะออกตั๋วให้ครับ1975กองกำลังของพรพตได้ยาตราสู่กรุงพนมเปญกองกำลังนี้เรียกว่าขแมรรูทหรือเขมรแดงก็เพราะว่าขแมรคือกลุ่มชาติพันธุ์หลักของกัมพูชาและแดงก็คือใช่แล้วครับสีของคอมมิวนิสต์นั่นเองภายใน48ชั่วโมงกองกำลังเขมรแดงได้ปิดโรงเรียนและบริษัทห้างร้านสถานที่อันควรเคารพบูชาและสถานบันเทิงต่างๆโรงพยาบาลโรงงานและสถานีตำรวจทั้งหมดผู้ชายผู้หญิงและเด็กทุกคนในเมืองไม่ว่าจะมีอายุเท่าไหร่ถูกบังคับให้ออกจากเมืองในเวลาเพียง3 วันเมืองก็กลับกลายเป็นรกร้างว่างเปล่าพวกเขาถูกส่งไปทำงานทั้งวันทั้งคืนโดยไม่ได้พักผ่อนและแทบไม่ได้รับอาหารเลยสถานที่เหล่านั้นเรียกว่าไร่นารวมแต่แท้ที่จริงแล้วมันคือสถานที่บังคับใช้แรงงานที่โหดร้ายทารุณข้างๆเนี่ยยิ่งเดินไปยิ่งขนลุกเลยเนี่ยผม ไม่เคยฟังแบบเรื่องราวแบบนี้มาก่อนด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับก็คือ
เป็นหลุมฝังศพของเหยื่อที่ถูกเขมรแดงฆ่านะครับ ก็คืออยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ ดูแล้วมันหดหูใจมากๆนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่เขาบอกว่าหลุมศพที่เนี่ยมีประมาณน่าจะเกือบ130กว่าศพนะครับแล้วก็ฝังอยู่บริเวณนี้แหละทั้งหมดเลยนะครับสำหรับจุดที่เวลาเดินเนี่ยเขาก็จะให้เครื่องฟังเนี่ยแต่ละเบอร์เนาะมันจะกดฟังว่าแต่ละจุดเนี่ยมันจะมีประวัติยังไงนะครับตั้งแต่ที่เราเดินเข้ามาจากทางเข้าเนาะทีแรกนี่ก็คือแบบโหน่ากลัวมากๆพอฟังเรื่องราวแล้วก็น่าสงสารมากๆเลยนะครับสงสารเหยื่อที่โดนฆ่าเนาะ บางคนที่ถูกฝังที่นี่เช่น166ศพที่ถูกค้นพบในหลุมศพนี้ก็เป็นทหารเขมรแดงพวกเขาถูกฝังพร้อมกับเครื่องแบบและหมายเลขประจำตัว ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นเสื้อผ้าของเหยื่อที่ถูกฆ่านะครับและในตู้เนี้ยก็ยังมีเศษกระดูกอยู่เลยนะครับมีฟันด้วยบรรยากาศมันร้อนมากๆเลยครับเพราะว่าทางที่เราเดินไปเนี่ยคือมีแต่หลุมศพนะครับเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นนี่คือล็อกไว้นี่ก็คือหลุมศพหมดเลยนะเป็นศพที่ถูกฆ่านะครับคือต้องบอกว่าสมัยก่อนมนุษย์เราก็โหดร้ายนะครับโหดร้ายมากๆขนาดฟังเรื่องราวแล้วก็คนที่ถูกฆ่าเนี่ยน่าสงสารมากเลยนะครับก็ดีเขาก็จะมีประวัติบอกเรื่อยๆนะครับแต่ละจุด1 2 3 4ว่าความเป็นมาของแต่ละจุดเป็นยังไงบ้างนะครับของพื้นที่นะครับที่เป็นทุ่งสังหารของเขมรแดงนะครับคือประมาณว่าศพที่เนี่ยก็คือทางกัมพูชาเนี่ยเขาขุดขึ้นมาจากดินน่าจะทั้งหมดแล้วนะครับแต่ก็เหลือเป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะครับไว้ให้คนได้เข้ามาชมกันนะครับส่วนตัวหัวกะโหลกของเหยื่อจริงๆก็จะอยู่ข้างในเจดีย์ตรงนู้นนะครับแล้วก็บางส่วนที่เขาเก็บไม่หมดเขาก็จะใส่ตู้แล้วก็วางไว้ให้เราเดินชมนะครับอันนี้ก็เป็นกระดูกนะครับที่เก็บไม่หมดส่วนที่เป็นกระดูกก็ไม่ได้เอาไปไหนนะครับก็ขุดขึ้นมาจากหลุมเห็นไหมครับเพื่อนๆก็คงน่าจะเห็นว่าเป็นหลุมอยู่ด้านนู้นนะครับเขาขุดขึ้นมาเขาก็เอามาเก็บใส่ตู้นี้นะครับก็จะมีกระดูกแล้วก็มีฟันนะครับอันนี้ก็คือจริงๆเลยโอ้มันไม่ใช่พื้นที่น้อยๆเลยนะครับมันเป็นทุ่งสังหารที่ใหญ่มากๆนะครับเมื่อกี้จากที่เราเดินนู่นมาก็ประมาณโหเป็นไร่หลายไร่อ่ะคือแบบเดินไปก็ขนลุกไปครับแล้วก็บางจุดอ่ะจุดที่เป็นเสื้อผ้านะครับเขาก็ยังไม่ได้เก็บออกจากพื้นที่ตรงนี้นะเสื้อผ้ายังมีรอยกระสุนเป็นรอยขาดก็คือวางอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นเสื้อผ้าของเหยื่อที่โดนเขมรแดงฆ่านะครับน่ากลัวมากเลยนะเดินไปนี่ขนลุกเลยนะครับบรรยากาศมันก็วังเวงด้วยนะมันเดินอยู่ท่ามกลางป่าช้าอะไรอย่างนั้นนะแบบนั้นเลยเด๊ะๆเลยแล้วตรงนี้ก็คืออะไรเนี่ยโอ้อันนี้เป็นซากของมนุษย์ครับซึ่งก็เขาน่าจะสตาร์ฟไว้ครับยังไม่ได้ขุดขึ้นมาด้วยนี่เป็นร่างกายของมนุษย์ครับมีหัวกะโหลกมีกระดูกมีฟันนะครับยังไม่ได้ขุดขึ้นมาเลยอยู่ในตู้นี้แปลว่าพื้นที่ตรงนี้ก็ยังมีอีกหลายศพที่ยังไม่สามารถที่จะขุดขึ้นมาได้นะครับเอาจริงผมว่าเขาน่าจะขุดมาแบบคร่าวๆก่อนอาจจะไม่ได้ขุดทั้งหมดทั้งบริเวณตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าขุดมาจริงๆน่าจะเยอะมากเลยสำหรับศพมนุษย์ที่ถูกฆ่าที่เจอเองตรงนี้นะครับขนลุกมากๆน่ากลัว คืออันเนี้ยสร้างทั้งหมด17ชั้นเป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างมีทั้งหมด17ชั้นเพราะว่าเพื่อรำลึกถึงวันที่17เมษายนเป็นวันที่คือ10ชั้นแรกมีทั้งหมดประมาณ 9,000 ชิ้น 9,000 หัวกะโหลกใช่มันมีตั้งแต่กระดูกเยอะคือเก็บไม่หมดยังเก็บไม่หมดคือเขาบอกว่ามันประมาณ300แห่งบางแห่งถูกค้นพบและบางแห่งยังไม่ค้นพบเพราะว่ายังรายล้อมด้วยกับระเบิดอยู่บางทีก็อยู่ในป่าเนี้ยก็คือยังหาไม่เจอใช่แต่ที่ขึ้นทะเบียนแล้วหาเจอก็คือหลายที่อยู่หลายที่แต่คือที่หลักๆเยอะๆก็คือที่เจอเองตรงนี้ประมาณการ
สร้างสถูปคือเขาบอกว่าให้มองตั้งแต่บนยอดลงมาก็คือจะเห็นพญานาคกับพุทธแล้วก็เป็นศิลปะการผสมผสานระหว่างฮินดูกับพุทธเนี่ยแหละกับพุทธเรานี่เหรอประมาณนี้ก็คือเขาบอกว่าฮินดูอ่ะเขาเรียกอะไรพระนารายณ์หรืออะไรเนี่ยพระนารายณ์น่าจะเป็นเขาจะส่งพุทธมาก็เลยแบบจะมีพุทธรักษาอยู่ตามมุมของสถูปแล้วก็มีสัญลักษณ์ของพญานาคซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพุทธศาสนาก็คือจริงๆแล้วพุทธกับพญานาคเป็นถูกกันแต่เอาสองอย่างมารวมกันเพื่อให้เห็นถึงความสันติภาพความอยู่ร่วมกันในสันติภาพก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทุ่งสังหารเจิงเอกนะวันนี้เราจะไปต่อกันที่ไหนคุณก้อยถ้าเป็นไปได้ถ้าข้ามชายแดนได้ก็อยากจะไปเวียดนามจะลองข้ามไปเวียดนามใช่ไหมจะไปได้หรือเปล่านะต้องไปรุ้นและตอนนี้นะครับเราก็กำลังวิ่งอยู่บนสะพานที่สูงที่สุดในกัมพูชานะครับที่นี่คือสะพานเนียกเหลิงนะครับอยู่จังหวัดเป้แว่งนะครับบนทางหลวงแห่งชาติสายที่1พนมเปญชายแดนเวียดนามครับก็มีคนนักท่องเที่ยวมาจอดครับบนสะพานเยอะเลยเป็นบ้านเรานี่จอดไม่ได้แล้วเนี่ยเมื่อเช้านี้เราก็ข้ามมาหลายสะพานพอสมควรนะครับแต่ว่าสะพานนี้แหละที่รู้สึกว่ามันใหญ่กว่าเพื่อนแล้วก็ยาวมากๆนะคนก็มาจอดรถถ่ายรูปกันเยอะเลยครับแม่น้ำมันกว้างเนาะดูดิมันลงไปทะเลครับตรงนู้นก็มาจากลาวนะครับก็จะไหลผ่านนี่แหละพนมเปญแล้วก็ไปที่เกินเธอออกไปทะเลเลยโอ้สูงมากๆก็ยังดีนะที่ทำให้มอไซค์วิ่งได้ใช้ร่วมกันครับโอเคโอ้โหลมแรงสายไปสายมาเลยอุ้ยนี่สายจริงนะเนี่ยต้องบอกว่าลมแรงมากๆนะครับเพื่อนๆบนสะพานเนียกเหลิงนะครับเพื่อนๆลองดูรถครับสายไปสายมาน่ากลัวมากๆเลยครับและตอนนี้นะครับเรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ชายแดนเวียดนามนะครับอีกประมาณ30กิโลเมตรนะครับกับเส้นทางชนบทบ้านๆนะครับก่อนถึงด่านชายแดนเวียดนามครับโอ้โห10 ล้อมาโอ้แต่คนที่นี่ขับรถกันเร็วว่ะมันเป็นทางตัดผ่านทุ่งนาครับนี่ก็เป็นเส้นทางที่เราจะไปด่านชายแดนเวียดนามนะครับก็ออกมาย่านชานเมืองแล้วช่วงนี้ก็รถเยอะครับไม่รู้เขาจะไปข้ามด่านไปเวียดเหมือนเราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ารถเยอะมากเลยนะขับรถกันเร็วมากเลยคนที่นี่พยายามถามพี่ก้อยอยู่ว่าเป็นไงบ้างยังได้อยู่นะถ้าเจ็บท้องบอกนะถ้ามันยางมันแข็งไว้ก็เดี๋ยวก็จะปล่อยลมรถให้อีกนิดหน่อยอ๋อมีเบาะนั่งมาโอเคโอ้โหถนนหลุมนั่นเลยครับโอ้แต่นกปากห่างไม่มีมันก็แปลกถ้าเป็นบ้านเรานกปากห่างถ้าเป็นทุ่งนาหรือน้ำเยอะๆอย่างเงี้ยนกปากห่างจะเยอะครับแต่ที่นี่แทบจะไม่มีตัวเลยเนาะก้อยเนาะไม่เจอเลยเนาะโอ้เส้นนี้โหดมากเลยโอ้หลุมอุ้ยเกือบตกรถหลุมใหญ่โอ้ยไม่ใช่เล่นๆนะเส้นนี้ต้องบอกว่าเส้นทางชายแดนเส้นนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆนะครับเพราะว่ามี10 ล้อที่มาจากชายแดนเวียดนามนะครับเยอะมากๆต้องคอยระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาครับข้างหน้านี่ก็จะเป็นด่านของกัมพูชาแล้วครับน่าจะสุดแล้วล่ะสุดด่านของกัมพูชาครับฝั่งโน้นก็คือจะเป็นเวียดนามละแต่ว่าทางไม่ดีครับไม่รู้ว่าลูกปืนหลังจะแตกหรือเปล่าเนี่ยอาการมันแปลกๆแกว่งๆตกหลุมมาหลบรถ10 ล้อครับโอ้โหถนนไม่ใช่ดีเลยเดี๋ยวต้องไปลุ้นที่หน้าด่านครับว่าจะข้ามไปได้ไหมถ้าข้ามไปไม่ได้เราน่าจะต้องทำเรื่องขอเข้ามาที่กัมพูชาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องเริ่มทำเอกสารใหม่หมดทั้งเอกสารรถแล้วก็แต้มเข้ามานะครับก็ยังไงเดี๋ยวจบการถ่ายทำแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันตอน
ที่เราจะข้ามไปเนาะไม่รู้ว่าจะข้ามได้หรือเปล่านะครับแค่นี้นะครับผมโอเคครับและในที่สุดนะครับเราก็กำลังจะข้ามจากด่านกัมพูชานะครับเพื่อไปที่ฝั่งเวียดนามนะครับและการข้ามที่นี่นะครับเราก็จะเข็นรถข้ามไปแบบนี้นะครับโดยที่ให้คนซ้อนเดินตามรถเรามาครับและตอนนี้นะครับเรากำลังจะข้ามสะพานไปที่ฝั่งชายแดนเวียดนามนะครับซึ่งก็อยู่ฝั่งตรงนู้นประมาณ500เมตรนะครับฝั่งแม่น้ำฝั่งนู้นก็คือฝั่งเวียดนามแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปทำเรื่องเอกสารรถและคนนะครับเพื่อข้ามไปเวียดนามครับข้ามไม่ได้ครับ เสียใจด้วยวันนี้เป็นวันเสาร์เจ้าหน้าที่เขาหยุดงานครับเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนแผนไปหน่อยที่สตึงเต็งนะเดี๋ยวเราไปเข้าราวดูว่ามันจะได้หรือเปล่าถึงแม้ว่าเราผิดหวังกับการข้ามไปเวียดนามนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราหาเส้นทางนะครับเพื่อเดินทางกันต่อนะครับขายอะไรเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตลงกันนะโอเคขายอะไรเนี่ยและตอนนี้นะครับเราก็มีโอกาสได้มากินจิ้งหรีดทรงเครื่องนะครับบนสะพานเนียกเหลิงครับ1,000โอเคโอ้เยอะมากเลยลมแรงนะครับนี่โอ้ยปิวอีกแล้ว ปิวอีกแล้วโอเคกำเอิญโอ้ยกำเอิญออกโกนโอ้ลมแรงมากเลยครับโน่นน่าจะเป็นดอนเดดนะอยู่ทางโน้นนี่ก็มีคนมาจอดถ่ายรูปแล้วก็พักผ่อนกันครับบนสะพานเดี๋ยวกินแมลงแป๊บนึงโน่ออกโกนขอบคุณมากแม่ค้าขายแมลงทอดครับแล้วก็มีต้นหอมนี่ต้นหอมโอ้แถมต้นหอมด้วยโอเคกินครับถึงแม้ว่าเราผิดหวังจากการเข้าไปที่ชายแดนเวียดนามไม่ได้นะครับแต่เราก็ยังมีโอกาสได้มากินจิ้งหรีดทรงเครื่องนะครับบนสะพานเนียกเหลิงนะครับซึ่งเป็นสะพานที่สูงที่สุดในกัมพูชานะครับวันนี้ก็ต้องล่ำลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าที่พัตตาบองนะครับสวัสดีครับ